ดูเห็ดดูป่าธรรมชาติพี่น้องไม่รู้เห็ดอะไรเหมือนนกยุงเลยหางหรือว่าเหมือนหอยลายเลยสวยมากๆเลยเนาะสิสวยงามจริงๆเป็นชั้นเลยงามอีหลีเด้ไม่รู้เขากินได้เปล่าแต่เราก็ไม่ได้อยากจะกินเขาหรอกถึงกินได้ก็ดูสิเขามีเนื้อน้อยเนื้อเขาน้อยเกินไปโอ้ดูข้างล่างเขาโอ้พุ่นอ่ะขึ้นเป็นกีมเป็นกีมมากโอ้โหเยอะมากเลยเป็นชั้นเลยเนาะบ่ฮู้ว่าเฮ็ดอีหยังก็สวยก็ล่ะสวยเข้ามาตัดต้นไม้ก็พูดไปเรื่อยโอ้ก็มาเบิ่งเฮ็ดนั่งรอบนั่นล่ะแล้วเก็บไปหมดเลยล่ะนี่ดอกนึงเท่าๆเต็มเรียบเต็มปล่อยมันหอมเห็ดสวยจังเนาะพามาดูเห็ดสวยๆนี่สวยคักเหมือนเห็ดนางไอเหมือนหอยน่ะเนาะเหมือนก้นหอยเปลือกหอยเนาะสวยจริงเชียวมันก็มีเห็ดมีอะไรให้ดูแปลกๆใหม่ๆเรื่อยเป็นสันเลยก่อนซ่อนธรรมชาตินะพี่น้องเนาะเหลือแต่ตอฝนเพิ่งจะตกวันนี้เลยฝนน่ะไม่ได้ตกเป็นเกือบจะ2อาทิตย์ได้มั้งที่ลมๆหนาวๆมาน่ะนะแต่ทีนี้ฝนตกแล้วบดจะตกก็ตกฝนก็เลยตกลิ้นทั้งคืนน่ะแต่ไม่เยอะแต่มันก็ตกทั้งคืนน่ะนะตกลิ้นแป๊บๆไปหาตัดใหม่ตัดไหลทำไม่ไหวก็ค่อยทำใหม่พี่น้องเอ้ยคุณน่ะความรับผิดชอบมันเยอะก็คุยกันกับพ่อใหญ่คุยทุกวันแหละคุยแล้วคุยอีกคุยแล้วถือวันนี้ต้นไม้ล้มด้วยนะต้นใหญ่เลยอยู่ข้างบ้านนะบอกว่าชอบมันก็ชอบอยู่ชอบเห็ดชอบอะไรมันก็เห็นไหมป่าพวกนี้น่ะเราทิ้งไปตั้งหลายไร่นั่นเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วรอกินเห็ดขอนเห็ดขอนก็มีอยู่สองขอนใหญ่ๆนี่แหละพอได้กินแต่ว่ามันก็อะไรเราก็คิดไว้ว่าอนาคตจะยังไงอนาคตเมื่อไม่ไกลหรอกเมื่อเรามีเงินพร้อมเราก็จะ บูรณะกันมันไม่ใช่ไม่น้อยนะถ้าเป็นบ้านเราเนาะจ้างรถแท็กเตอร์มาไถดุดหมดเดียวก็สิบ่แพงปานใดดอกเว้ยเนาะจะว่าบ่พี่น้องไถมันลอกตอกแตกไปก็คือสิบ่คักดอกแต่อยู่นี่เจ้าว่าไอ้เนี่ยมันก็แพงเนาะนะครับมาเฮ็ดมาไถให้มันก็แพงบ่มีเงินพ่อปานนั้นเด้พี่น้องมันทีมันหลายยังคิดอยู่ว่าก็พูดไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะกลัวว่าถ้าเกิดพ่อใหญ่ไอ้เสื้อว่าสิเกษียณแล้วก็อีกหลายปีดอกพี่น้องมันบางคํามันก็สิจ่ายเบิดหรือจังได๋บ่เบิดก็แล้วแต่เราจักว่าสิโปะหรือบ่โปะเฮาก็บ่ฮู้มองหันนะแต่พูดถึงว่าเนาะถ้าเกิดว่าสามีเป็นอีหยังไปก่อนเนี่ยโอ้ข่อยว่าพ่อใหญ่เอ้ยข่อยจ่ายบ่ไหวเด้อเนี่ยมันก็ต้องมีการวางแผนไว้พี่น้องเงินทองมันต้องฮู้จักเก็บเนาะพี่น้องเนาะเงินก็เก็บยากซะเหลือเกินบ่แม่นว่าสิเก็บง่ายเด้พี่น้องเอ้ยค่าใช้จ่ายนี่หลายยิบย่อยเนาะพี่น้องเนาะภาษีนนนี่นั่นเล็กๆน้อยๆข่อยก็ฮอดก็จะเรียนรู้นะพี่น้องโหอันนั้นก็ต้องแจ้งอันนี้ก็ต้องแจ้งสารพัดพี่น้องเอ้ยภาษีแต่ละอย่างต่อปีนี่หลายยังประกันบ้านเนาะประกันบ้านประกันนนประกันนี่ตอนขึ้นไฟโน่นนี่นั่นรถล่า
พื้นที่ที่ดินโอ้จะไม่ยังเฮ้ยเมื่อยนั่งจดได้พี่น้องจดไว้อันไหนเป็นความรู้ที่เฮาต้องหูเพิ่นก็บอกเฮาไว้เพื่อตั้งใจนะจ๊ะเนี่ยสรุปแล้วบินมหาศาลป๊าดข่อยก็เฮาพี่สอบไว้เพิ่นแสดงว่าผู้ใดต้องซื้อบ้านนี่ต้องมีเงินอีหลีมีเงินสำรองอีหลีเด้พี่น้องบ่แม่นเล่นๆเด้จะมีค่าใช้จ่ายไอ้บ้านต่อเดือนแล้วก็ยังต้องมีเงินเก็บแล้วก็ยังต้องมีเงินกินเงินใช้แล้วก็เงินฉุกเฉินแล้วก็นี่เงินไว้ใจประกอบประกันในอีกพี่น้องเอ้ยไหนๆจะประกันสุขภงสุขภาพอีกเด้อพี่น้องโอ้ยเรื่องเยอะตะนายเด้ถ้าเกิดว่าบ่มีผัววะนี่ถ้าใครเนี่ยมีผัวก็ต้องรู้จักมีพ่อใหญ่อยู่หั่นนะก็เก็บไปเท่าที่เฮาเฮ็ดได้แล้วพี่น้องเอ้ยเล็กผสมน้อยไปเนาะพี่น้องเนาะดีกว่าบ่มีเป้าหมายเฮาก็ต้องมีเป้าหมายรู้จักเก็บจากหยังอันนี้บอกเจ้าของเด้อพี่น้องบ่ได้บอกคนอื่นนะพูดอยู่คนเดียวบอกอยู่คนเดียวเด้อเออยางมาซองเบิ่งเฮ็ดอันนางล้มท้องซื้อดอกบ่บ่ได้เกิดเพราะว่าฝนเพิ่งจะตกเดี๋ยวมื้ออื่นแพ้ล่ะนี่ล่ะมันก็สิเป็นจังซี่พี่น้องสิกลับไปทางไหนเนาะบัดนี้เว้าเสลือเสลือดมาสิกลับไปพูนข้าวฮู้ได้บัดนี้ปีนหัวอีกได้นี่ข่อยยางก็ไปอีกแล้วคือเมื่อยติข้าวหน้าบ้านซะบ่บัดนี้เมื่อยก็เป็นเนาะบัดนี้ย่างดูหลายพี่น้องเมื่อยได้ข่อยนี่ทั้งเว้าทั้งย่างก็เมื่อยเด้ทั้งว่าโอ้ถ้าไปซื้อบ้านที่ไม่มีที่ดินเยอะขนาดนี้น่ะมันก็จ่ายธรรมดาเนี่ยพี่น้องแม่นบ่แต่อันนี้มันทั้งที่บ้านที่ดินต่างหากอีกนะที่ดินเปล่าที่เราต่อจากบ้านเราแล้วเนาะมันเป็นสองผืนอย่างนี้มันหนักคือพี่น้องนั่นแหละสำหรับว่าเสียดายบอกข่อยเสียดายอยู่นะเสียดายแต่ตัวเองไม่มีปัญญาจ่ายสิย่านย่างเดียวย่านผัวเป็นหยังแต่ว่าถ้าจะคล้องเป็นหยังไปก็จบไปแล้วพี่น้องก็บ่มีปัญหาบางหันนั้นว่าข่อยอันนั้นไปบ่มีปัญหาเพราะว่าจะคล้องไปแล้วก็บ่มีปัญหาแล้วติคนอยู่ติจังว่าจะเกิดพ่อใหญ่เป็นอย่างนั้นโอ้ข่อยนักตึกคิดหลายหาผัวใหม่บ่ฮะเว้าไปตลกซื้อๆเด้อพี่น้องมันก็สิแม่นอยู่เดียวล่ะเนาะมันก็ต้องหาทางไปล่ะคนเฮาเว้าผสมไปเด้อพี่น้องอย่าถือสาอย่าคิดเอามาเป็นประเด็นก็บ่แน่ดอกถ้าสิเอาใหม่ก็ต้องเอาคนที่แบบสามารถดูแลเราได้เหมือนผัวเรานี่เราไม่ต้องทำงานเราก็ต้องหาเอาแบบนั้นเอาใส่ชีวิตบั่นปลายที่เหลืออยู่บ่แม่นว่าเอามาเป็นภาระเฮาก็บ่เอาพี่น้องเหมือนกับเขาแหละเขาก็ไม่เอาเราเหมือนกันแล้วถ้าเกิดเราเป็นภาระเขาถ้าบ่ฮักกันเนาะพี่น้องเนาะก็ว่ารวมๆไปเด้อพี่น้องเมื่อยเว้าน้อหัวม้วนเบาหน้าหัวเมื่อยไป